สวัสดีค่ะเช้านี้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ เราจะขึ้นรถจากตรงนี้นะคะไปยังน้ำตกโปกอีดกค่ะตัวนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินทางครั้งนี้นะคะถ้ารถตู้นี้จะจอดอยู่ที่ช่องเบอร์ 9 นะคะเป็นสายรังสิตบ้านนาค่ะค่ารถก็จะ54 บาทนะคะแล้วเราก็ลงกันสุดป้ายเลยเพื่อต่อ2แถวไปยังน้ำตกค่ะก็ได้พูดคุยกับคุณยายท่านหนึ่งที่นั่งรถมาด้วยกัน ยายบอกว่าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากเข้ามากางเต็นท์กัน และยายก็ยังบอกอีกว่าบ้านยายก็อยู่ตรงทางเข้าเส้นที่จะไปน้ำตก แต่ยายก็ไม่เคยได้ไปเที่ยวเลย คนแถวนี้นิยมปลูกไม้ล้อมและทำนากันซะเป็นส่วนใหญ่ ก็คงจะจริงอย่างที่ยายบอก เพราะตลอดสองข้างทางมีแต่ต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมด และใครจะคิดว่าการเดินทางในครั้งนี้เราจะได้เพื่อนใหม่ในวัย 73 ปี เกือบลืมบอกไปนะคะ รถ2แถวจะวิ่งเฉพาะวันที่โรงเรียนเปิดเท่านั้นค่ะ และวันนี้พี่คนขับ2แถวก็ไม่ได้แวะเข้าไปส่งเราที่ในน้ำตก แกจึงหาคนในหมู่บ้านมารับเราเพื่อไปส่งยังน้ำตกจากจุดนี้ไปยังน้ำตกใช้เวลาเพียงแค่15 นาทีเท่านั้นนะคะไม่ได้นานเลยก็ขับกันไปเรื่อยๆชมวิวข้างทางกันไปตลอดทางค่ะและแล้วเราก็เดินทางมาถึงยังจุดลงทะเบียนของน้ำตกโกรกอีดกนะคะทุกคนจะต้องมาลงทะเบียนผ่านตรงจุดนี้ค่ะเพื่อต่อรถรางขึ้นไปยังน้ำตกในส่วนนี้ก็จะมีห้องน้ำมีอาหารมีเครื่องดื่มจำหน่ายด้วยนะคะสำหรับซื้อไปทานด้านบนค่ะจุดนี้นะครับเส้นทางเดินเท้าที่เราจะขึ้นไปชมน้ำตกโกกิดงนะครับที่จะขึ้นไปชมน้ำตกเนี่ยนะครับก็ประมาณ4 กิโลเมตรก็มีแถบบวกนะครับกิโลเมตรสุดท้ายก็จะมีความสูงชันนะครับกิโลเมตรสุดท้ายมีความสูงชันแล้วด้านบนนะครับก็จะมีจุดเสี่ยงนะครับจุดเสี่ยงเรามีเชือกนะครับเชือกผูกยึดไว้นะครับเวลาท่านเดินผ่านจุดเสี่ยงขั้นจุดเสี่ยงไปเนี่ยนะครับดึงเชือกนะครับเวลาดึงเชือกเนี่ยแนะนำว่าท่านอย่าทิ้งน้ำหนักตัวนะครับไปที่เชือกทั้งหมดนะครับใช้เชือกเป็นตัวประคองนะครับใช้เชือกเป็นตัวประคองนะครับอย่าทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดไปที่เชือกนะครับให้ใช้เชือกเป็นตัวประคองนะครับจุดแรกนะครับเราต้องข้ามน้ำตรงนี้นะครับข้ามน้ำตรงนี้ก่อนเลยนะจุดแรกนะครับและมีน้ำให้ท่านข้ามอีกหลายจุดนะครับไม่ต้องกลัวครับเปียกนะครับไม่ต้องกลัวไม่เปียกนะครับเปียกแน่นอนนะครับไม่ต้องเรียกนะครับยังไงก็ต้องเปียกนะครับเพราะมีน้ำต้องข้ามอีกหลายจุดนะครับตรงนี้นะครับด้านนี้เนี่ยเวลาข้ามน้ำนะครับแนะนำว่าให้ท่านเหยียบไปที่พื้นทรายนะครับเดินผ่านน้ำนะครับให้เหยียบไปที่พื้นทรายนะครับอย่าไปเหยียบก้อนหินนะครับมันสไลด์ลื่นได้นะครับแนะนำว่าให้เดินเหยียบไปที่พื้นทรายนะครับปลอดภัยกว่านะครับเข้าไปแล้วนะครับสภาพผืนป่าบริเวณนี้นะครับเป็นป่าดิบแล้งนะครับไม่มีทากนะครับด้านบนอาจจะมีผึ้งบ้างนะครับอาจจะมีผึ้งบ้างช่วงนี้อาจจะน้อยลงนะครับแต่บางรายมีนะครับบางรายมีถูกผึ้งต่อยแล้วมีอาการแพ้นะครับมีอาการแพ้นะครับเวียนศีรษะอาเจียนนะครับรุนแรงนะครับมีนะครับมี
ถ้าท่านถูกพึ่งต่อยแล้วมีอาการแพ้ดังกล่าวก็เรียกเจ้าที่เรานะครับ จะมียาแก้แพ้ให้นะครับ แล้วก็ระหว่างเดินทางนะครับ ถ้าท่านเดินไม่ไหวมีอาการปวดเมื่อยเป็นตะคริวนะครับ เป็นอะไรต่างๆที่เดินไม่ไหวนี่เรียกเจ้าที่เรานะครับ เจ้าที่เราจะมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นดูแลพวกท่านนะครับ ปวดเมื่อยเดินไม่ไหวมีปัญหาระหว่างเดินทางนะครับ เรียกเจ้าที่เราทันทีนะครับ ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ ก็อย่างที่เจ้าหน้าที่ได้บอก ไม่ต้องกลัวที่จะไม่เปียก ยังไงก็ต้องเปียกกันทุกคน เราว่ามันก็ดีนะ ได้สัมผัสกับธรรมชาติจริงๆและนี่เจ้าหน้าที่ก็พยายามซ่อมรองเท้าให้เรา เจ้าหน้าที่ที่นี่เขาดูแลเราดีมากนะคะ ไม่เป็นไรบัวเชื่อไม่พอคนพูดจะไม่ยากเลยต้องพูดกันถอดรองเท้าให้พี่เขาต้องพูดเลยเปล่า ได้นะยังไม่ได้ เดี๋ยวเจ้าที่มันเสียเท่าไหร่ โอ้ยใหญ่กว่าเดิมอีกใหญ่กว่าคู่นี้อีก ไม่เห็นไม่ออก
อดตีนเปล่าลงไปเลย ทีแรกผมตีเปล่าขึ้นข้างบนเลยวันนี้ผมน่าจะตีเปล่าเลยน่าจะตีเปล่าแน่ร้อนเนี่ยไม่ได้รับพักมาคู่เลย ลองส่วนดู ขอบคุณ มีรองเท้า ค่ะ มีหลายไซส์ ได้ มันต้องซ่อมและหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ซ่อมรองเท้าให้เราเสร็จแล้ว เราก็พากันเดินทางต่อค่ะ ใช้เวลาเฉพาะบนน้ำตกใช่ไหมคะ แต่ผม ถ้าเราเดินเร็วก็เหมือนจะได้อยู่นาน อยู่ในน้ำถ้าเป็นไปทางไหนแล้วแต่ผมขอให้ในน้ำเป็นชุดหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ได้นานเลย และแล้วเราก็เดินทางมาถึงยังน้ำตก พอเห็นน้ำตกเท่านั้นแหละ ความเหนื่อยล้าก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนหมด สังเกตเห็นทุกคนที่มายืนยังจุดนี้ก็มีรอยยิ้มกันทุกคน เราว่าทุกคนก็คงลืมความเหนื่อยล้าระหว่างทาง เมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า มันช่างสวยสมคำล่ำลือ